อันนี้มาขวาเขาดีกว่าแล้วอีกไหมยืนตัวระดับเส้นมันร้านกระแพงเจ๊สองระดับเท่าไหร่ครับระดับเท่าไหร่ตั้งในห้องตัวหนึ่งรับประตูหนาเลยเนาะผมมียาไม่มียาเพื่อนขอยาหน่อยมีเป้าไม่มีครับมีไอ้สองมาแล้วขวาเจ้าหันไปโอ้ยได้มาอีกขวามาอีกไอ้สองขวามาอีกขวาเจ้าหันดักเลยเบอร์หนึ่งมาชุบก่อนได้เปล่าระวังสายประเด็นคือว่ามียาตอนนี่อยู่เพิ่งมาข่อยได้บ่จ๊ะแกน้ำบ่
ยียตายลงจะต่อยตายลงช่วยหน่อยช่วยหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรยา กูจะตายวงเนี่ยกันแล้วกัน ไอ้สองบอสยิงคอยบอสยิงคอยมาบอสยิงเดี๋ยวขวามาบอสดักอยู่ขวามือจังหันสวยมีแบนเดดอยู่ปั๊มอยู่เอ้ายิงมาตายป่ะชุบโมมียาเปลี่ยนคำ ไม่หนีวงคอนดิเตอร์ ไม่เป็นไรมีอยู่ยารอดจะต้องปั๊มยาน้ำก่อนไปเล่นแต่ว่ายาเบื่อเลยนี่ยังมีแต่เสือยาแล้วไปว่าหยาเดี๋ยวน้องเขาเรียนว่าได้โดนใจเพราะว่าไม่ตีดักโอ้โหวิ่งยาวๆครับแต่บ่มีรถนี่บ่แน่ต้องถามหน้าอีกบ่ได้ถามอ่ะเพื่อนมารับหน่อยดิเพื่อนมึงขับรถแต่เพื่อนเบอร์สี่ รถตุ๊กเข้าไปแล้วนะ วิเดี๋ยวแล้วแจ็คลัดบอลปรับยาก่อนหยุดปรับยาก่อนไปเลยโคตรว่ะครับข้าวน้ำอะเรียบร้อยเลยเย้ตุ๊กล่มเลยมาอยู่กดวงอยู่สบาย
ออกฟ้าไปเลยถ้าลุงปลานี่เปียกโอเคนะคือโดนดักยิงมันอยู่ในหมู่บ้านเหรอจ๊ะทานไปเลยเล่นเขาก็มีสู้ต่อไปทาเคชิเขาหมู่บ้าน5 หมู่ปะมีบักกี้อยู่ฝั่งนี้อยู่โอ้ที่ลงเจอในน้ำอ่ะเสียงครับ อ้าวมันสิไปหาตื้อ อ้าว เอาไปเล่นเนิน อันนี้อยู่ร้อนวิ่งมานานเล่นน้ำเลยโดนยิงกันไอ้สองคูณ3ไอ้คูณ 6มันยิงอะไรเข้ามาอะไรจ๊ะระวังขับบักกี้ขึ้นเล่นเลยปะโอ้โหเดี๋ยวกูจะเอาให้ครบทั้งต้นทั้งดอกงูไปเลยโอ้ยว่ะมา2ไปเลยกินได้กับบอลลอดมีเส้นไหนวะเด็กเรียนจีขวามาตัวหนึ่ง
ไปแม่น้ำเรารอมันขามมันสิขามบ่คือมันสิงูอยู่ฮะหลุดครับไปได้แน่นอนขามสะพานปะมันสิปรับยาปะแจ็คเด็กเอามันเอาแล้วที่นี่วงบ่ได้อยู่กับมันเอาวินรถมามันน่ะสิครับบักกี้ยางแตกมามั่งบัก2 ตัวฮะถึงสะพานมันจอดตีนเขาเดินมาเขาก็สิแมนเห็นแน่นอนแต่บ่รู้อยู่ไหนเลี้ยงปลาทอสูงวิธีการพากที่ดีต่อเสือให้เบิดเลยเพราะว่าอยู่ข้างล่างเจ้าตัวหนึ่งถึงดี นั่นแหละแถวนี้แหละน่าสนใจดี
ตีเดียวกันปะอ้าวอ้าวเจ็บเรียนกลับเลยบ่เห็นแล้วระเบิดมาข้างหลังทีสอง